เคยเจอบ้างไหมสายชาร์จระยงระใยหลายๆเส้นอะแดปเตอร์2-3 ตัวชาร์จมือถือและอุปกรณ์อย่างอื่นจบปัญหานี้ได้ง่ายด้วยสายชาร์จ3 หัวกันไปเลยเสียบ USB ชาร์จแบบฟาสต์ชาร์จอยู่ที่66 วัตต์กันไปเลยเสียบมือถือ1 เครื่องหัว Type C เสียบมือถือรุ่นเก่าๆหัวไมโคร USB และอีก1 หัวเป็นหัว Lightning มีทั้งหมด4 สีสีม่วงสีเขียวสีชมพูสีเหลืองและที่สำคัญตัวสายเคลือบในส่วนของสายไนล่อนถักเหนียวทนทานสามารถที่จะกดเลือกที่จะกล้าสินค้ากันได้เลย